ก็ขอให้กัปตันเอมครับมีความสุขมากๆในงานวันนี้นะครับก็ดีใจแทนเพื่อนด้วยจะได้มีลูกเอาทีแล้วก็เอาลูกมาเล่นบอลได้ผมจะได้สอนวิชาการเล่นบอลที่ดีให้เขาครับขอให้กัปตันของเรามีความสุขกับครอบครัวนะครับก็ดีใจที่ว่าเพื่อนมีความสุขได้แต่งงานก็ขอให้แบบครองรักยืนยาวสุขภาพแข็งแรงครับก็ขอให้เพื่อนเอ็มมีความสุขในครอบครัวมีลูกแต่บ้านหลานแต่เมืองนะครับก็ขอให้เพื่อนครับกัปตันมีความสุขมากๆมีความสุขตลอดไปครับผมคุยกับใครมึงคุยกับใครมึงคุยกับใครมึงคุยกับใครครับขอให้พี่เอ็มพี่ฝ้ายมีความสุขมากๆนะครับครับขอบคุณครับก็ขอให้เพื่อนเอ็มมีความสุขมากนะครับแล้วก็ของรัก